ก็จริงๆรู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นที่จริงๆหลักๆคือตื่นเต้นเลยเพราะว่าเหมือนก่อนที่เราจะมีโอกาสได้แสดงครั้งแรกเราก็จะมีการเตรียมตัวไม่ว่าจะเป็นการเรียน acting หรือว่า workshop lead crew หรือว่าอะไรต่างๆมันเหมือนกับว่าทุกๆอย่างมันคือการเตรียมตัวก่อนที่จะเราได้รับโอกาสมาแสดงครั้งแรกนะเลยเหมือนกับว่ามันเป็นโอกาสครั้งใหญ่ของเราพอเราได้มีโอกาสได้แสดงครั้งแรกผมรู้สึกว่าหลักๆเลยคือตื่นเต้นมากอะไรเหมือนเรื่องแรกของเราสองคนมันคือ My Ambulance เนาะมันคือตอนนั้นเราก็ยังเป็นเราก็จะเป็นนักแสดงสมทบใช่เราเป็นนักแสดงสมทบแล้วเราก็ต้องไปเล่นกับพี่นักแสดงที่เขาแบบมีชื่อเสียงอยู่แล้วเก่งๆอยู่แล้วพี่ใหม่พี่ซันนี่อย่างเงี้ยครับที่จริงมันคือความรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ประหม่าว่าเรากดดันว่าแบบเราจะทำได้ดีหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับก็จริงๆรู้สึกตื่นเต้นอยู่ตื่นเต้นเพราะว่ามันเป็นการขึ้น Impact ครั้งแรกใช่ที่จริงมันคือเวทีที่ใหญ่มากๆเนาะของเมืองไทยครับก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ที่จริงมันคือครั้งที่ประมาณครั้งที่2ของพี่ด้วยซึ่งครั้งที่2ก็เป็น Impact เลยก็รู้สึกว่าแบบที่จริงมันกดดันมากเราก็ซ้อมเยอะมากแล้วเราก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือเราฝึกกันเยอะมากๆจริงๆใช่แล้วมันเหมือนกับว่ามันคล้ายๆอันแรกเราเตรียมตัวแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะขึ้นคอนเสิร์ตครั้งนี้ซึ่งเป็นคอนเสิร์ตใหญ่มากแล้วก็เป็นครั้งแรกของเราที่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ขนาดนี้อะไรเงี้ยก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับก็จริงๆเราทำด้วยกันมาตลอดผมว่าเราคอลแลบกันตั้งแต่ต้นนะครับหมายถึงตั้งแต่เราเข้ามาอยู่ที่นาดาวเราก็เข้ามาใกล้ๆกันแล้วก็หมายถึงช่วงที่เราพัฒนาตัวเองขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นการเรียนอะไรต่างๆหรือว่าไปงานไหนต่างๆเราก็รู้สึกว่าเราก็จะเป็นเซตเดียวกันเป็นเจเนอเรชันเดียวกันที่ได้อยู่ด้วยกันตลอดจริงๆผมรู้สึกว่าเขาเหมือนคอลแลบกันมาตลอดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับยากจังคิดว่าคงเป็นเรื่องงานแหละครับหมายถึงอย่างซีรีส์แปลรักฉันไม่ใจเธอใช่การที่เรามารับบทนำครั้งแรกอย่างเงี้ยจริงๆจริงๆเราสองคนก็ไม่ได้มีประสบการณ์เยอะในการแสดงเท่าไหร่ก่อนที่จะทำซีรีส์เรื่องนี้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นนักแสดงสมทบเรื่องนึงโอเคก็เป็นนักแสดงหลักแหละแต่ก็เป็นนักแสดงสมทบแต่หมายความว่าพอเราอายุเท่านี้แล้วเรามีโอกาสได้ขึ้นเป็นนักแสดงนำเลยทั้งคู่อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าจริงๆมีความไม่มั่นใจในตัวเองเหมือนกันว่าเราจะทำได้หรือเปล่าเราพร้อมหรือเปล่าเรารู้สึกว่ามันพอไหมเรารับแรงกดดันหลายฝั่งทั้งเรื่องของบริษัททั้งเรื่องของตัวเองเรื่องของอะไรต่างๆใช่เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วเรามีคอนดิชันเยอะเรามีอะไรอย่างที่เราต้องคอนเซิร์นอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าจริงๆมีแวบหนึ่งที่รู้สึกว่าเราทำไม่ได้แต่ว่าเราก็มันก็จะมีจุดหนึ่งอยู่ดีที่เรารู้สึกว่าเราก็ต้องทำไม่ได้แล้วเราก็ทำได้เพราะเราจะมาเราก็ถ้าสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าถ้ามาตรฐานของตัวเองเบนช์มาร์กของตัวเองผมรู้สึกว่าผม achieve นะผมพอใจกับสิ่งที่ผมได้ทำไปพี่ก็น่าจะเหมือนกันจริงๆเมื่อก่อนผมเป็นคนที่เวลาคนถามว่าชอบฟังเพลงแบบไหนจะรู้สึกว่าตอบไม่ได้แยกแนวเพลงไม่ออกไม่รู้ว่าชอบแนวเพลงแบบไหนคือฟังหมดชอบหมดอะไรเงี้ยฟังได้ทุกแบบแต่ว่ามันมีวันหนึ่งที่ผมเหมือนมีโอกาสได้ไปแจ๊สบาร์ครั้งแรกแต่ก็รู้สึกว่าเราถูกโฉลกกับการเล่นดนตรีแบบนี้หรือว่าการร้องแบบนี้ arrangement แบบนี้มากเรารู้สึกว่ามันอาจจะมีความแบบเป็นฮิวแมนนิดนึงมีความแบบย้อนยุคหน่อยๆมีความแบบไม่รู้ดิแต่ผมรู้สึกว่าผมชอบดนตรีแบบนี้แล้วรู้สึกว่าทัชจนถึงตอนนี้ก็รู้สึกว่าชอบ arrangement ของดนตรีประมาณนี้มากๆเลยที่จริงก็เหมือนกันครับพี่รู้สึกว่าที่จริงดนตรีนะครับที่ไม่จำเป็นต้องมีเนื้อร้องก็ได้แต่แค่แบบทั้งมันไม่มีเนื้อร้องเลยแต่เราฟังแล้วเรารู้สึกว่าแบบมันอินมากมันส่งผลต่ออารมณ์เราอย่างเงี้ยครับโหตั้งแต่เกิดนะใช่เกิดมาก็กินอาหารจีนเลยครับไม่พูดว่าตั้งแต่จำความได้ดีกว่าผมว่ากินตั้งแต่จำความไม่ได้เกิดมาผมโตมากับอาหารจีนมาตลอดวันอาทิตย์อะไรเงี้ยวันหยุดก็จะไปกินอาหารจีนที่โรงแรมหรือว่าที่บ้านอะไรเงี้ยอาหารที่อาม่าทำอะไรเงี้ยก็เป็นอาหารผมว่ามันก็เป็นวัฒนธรรมของจีนแหละความผัดนั่นผัดนี่ความอะไรอย่างเงี้ยคือผมอยู่กับมันเลยดีกว่าไม่จำไม่ได้ว่ากินครั้งแรกเป็นยังไงเหมือนกัน